วิจิตรนาฏศิลป์ชั้นสูงที่เก่าแก่และทรงคุณค่าของคนไทยที่มีศาสตร์ในเชิงช่างที่สร้างสรรค์ศิลปกรรมนับไม่ถ้วนไม่ว่าจะเป็นเรื่องเครื่องแต่งกายเครื่องประดับหัวโขนรวมถึงดนตรีที่ใช้บรรเลงแต่ในปัจจุบันการหลั่งไหลแพร่หลายเข้ามาในประเทศไทยของวัฒนธรรมต่างชาติทำให้เราคุ้นเคยและสนใจในวัฒนธรรมต่างชาติมากขึ้นจนเริ่มละเลยและไม่เห็นคุณค่าของศิลปะการแสดงแบบไทยโขนก็เช่นกันที่ในยุคนี้น้อยคนนักที่จะชอบดูโขนเพราะเห็นเป็นเรื่องน่าเบื่อเข้าถึงยากและใช้เวลายืดยาวบวกกับเนื้อเรื่องและการเล่าเรื่องที่คนมักจะไม่เข้าใจเพราะบทพากย์และบทบรรยายส่วนใหญ่มีทั้งกาบยานีและกาบฉบังหนุมานบอกพระตักท่านมายังเก็บท่านกรุงโลกาทางหน่วยปางนั้นทศเสียนราชาสถิตเหนือมหาสิงหาสพิมุกมนเทียนนี่เป็นหนึ่งคำนะครับปางนั้นทศเสียนราชาสถิตเหนือมหาสิงหาสพิมุกมนเทียนนะครับฉบัง16ครับคุณจะต้องแต่งให้อยู่ใน16คำและให้ได้ความได้หมดยากไหมครับไม่ใช่ยากครับโคตรมหายากครับปางพระบัลลังก์นาคผู้แบ่งภาคจากวารีสถิตแทนอันพองศรีณสุวรรณณพลับพลาคุณมาแบ่งดูที่ว่าในบทเขาว่าอะไรปางพระบัลลังก์นาคผู้แบ่งภาคจากวารีอันนี้คืออะไรครับ11คำเห็นไหมครับไม่เหมือนกับเมื่อกี้เลยเห็นไหมฮะสถิตแท่นอันผ่องศรีณสุวรรณพลับพลาคุณต้องแต่งให้ได้11คำให้ลงหมดครับยานี11ถ้าฉบัง16นี่คือความละเอียดอ่อนของครูบาอาจารย์ที่ต้องแต่งไว้ปัจจุบันนี้คำเหล่านี้ทั่วไปแทบจะไม่รู้จักแล้วแต่พวกผมต้องรู้จักแล้วต้องทำให้ได้ด้วยเพราะนั้นที่จะถามว่าโขนมันศูนย์มันไม่มีศูนย์หรอกครับเพราะมันอยู่ในสายเลือดของคนไทยมันเป็นของคนไทยทุกคนประจักษ์ทุกคนรู้หมดและทุกคนอยู่นี้ก็คือคนไทยมันอาจจะมีการขาดตอนไปบ้างเลือนไปบ้างเท่านั้นเองมันก็อยู่ที่หน้าที่ที่พวกผมจะต้องทำอันนี้ให้มันสมบูรณ์เท่านั้นเองมันอยู่ที่วงจรพวกเราภายในในที่ผมบอกนะครับต้องพยายามดึงหรือสื่อสารให้คนดูเขาเข้าใจได้ง่ายเท่านั้นเองหากย้อนกลับไปเมื่อหลายปีก่อนสังคมไทยคงจำได้ว่าเบนจามินตาดีเด็กหนุ่มชาวแคนาดาที่เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของคณะแสดงโขนเยาวชนหลังได้รู้จักและฝึกฝนการแสดงโขนขั้นพื้นฐานจากการเป็นนักเรียนแลกเปลี่ยนที่โรงเรียนสุโขทัยวิทยาคมวิทยาลัยนาฏศิลป์จนเกิดความรักและหลงใหลในศิลปะวัฒนธรรมแขนงนี้ก่อนเดินทางกลับไปบ้านเกิดแต่ด้วยความรักในศาสตร์และศิลป์ในการแสดงโขนแม้ตัวเองจะเป็นชาวต่างชาติวันนี้เขาได้กลับมาอีกครั้งเพื่อทำตามความฝันที่หล่นหายไปและพิสูจน์ความเชื่อส่วนตัวที่จะใช้นาฏศิลป์หาเลี้ยงตัวเองหลังทำงานตามความต้องการของครอบครัวจนได้รับคัดเลือกเป็นส่วนหนึ่งของทีมนักแสดงโขนของโรงมหรสพหลวงศาลาเฉลิมกรุงคือตอนแรกไม่ได้คิดว่าจะกลับมาเรียนโขนนะครับคือคิดถึงเพื่อนเราก็เก็บตังค์เองแล้วมาใหม่แต่เห็นโขนแล้วรู้สึกเหมือนคิดถึงโขนด้วยมันไม่ได้เล่น10 ปีแล้วครับผมก็สงสัยว่าในชีวิตเรามีสิ่งที่มันขาดอยู่ที่มันยังไม่ที่ตอนนี้หาอยู่แต่ตอนที่เราได้เรียนโขนเรารู้แล้วว่านี่เป็นสิ่งที่เราหาผมคิดว่าที่น่าสนใจเกี่ยวกับโขนมันสำหรับผมมันมีทุกอย่างมันเป็นศิลปะที่มันครบเราต้องตีลังกาเพราะเราเป็นลิงด้วยครับก็มีสิ่งที่มันตีลังกาเราต้องสู้กับยักษ์แล้วก็มีบุคลิกลีลาของลิงที่เอามาใส่ด้วยพี่ภาคภูมิใจในตัวของเบนจามินเพราะเดิมเลยเนี่ยเบนจามินเนี่ยเข้ามาคัดเลือกตัวแสดงเราคัดตัวแสดงเนี่ยแล้วเบนจามินไม่ผ่าน
ถามว่าผ่านไหมไม่ผ่านแต่ตัวพี่กลับไปมองเขาว่าความตั้งใจเขาสูงมากก็เลยขอครูว่าเราคัดเลือกนักแสดง20 คนพอเราได้ 20 คนเนี่ยเราขอเอ็กซ์ตร้าบอกครูขาขอเอ็กซ์ตร้าคนหนึ่งได้ไหมเป็นคนที่ 21 ครูจะเอาขึ้นแสดงหรือไม่ขึ้นแสดงก็ได้ แต่ว่าขอให้เขาอยู่ในนักแสดงที่จะมีโอกาสครูก็เอามาฝึกแต่กลายเป็นว่าเบนจามินเป็นนักแสดงที่เป๊ะมากคือเขาสามารถทำได้แล้วพี่มีความรู้สึกว่าเบนจามินเนี่ยเขาก็ยังเป็นเยาวชนนะคะแล้วเขาก็เป็นเด็กที่เล่นโซเชียลมีเดียเขาเป็นคนทันสมัยแล้วเด็กเราที่ตอนนี้เด็กเรากับเบนจามินเนี่ยแทบจะเป็นเนื้อเดียวกันพูดภาษาเดียวกันคุยได้เหมือนกันพี่ภูมิใจว่าในที่สุดเนี่ยโขนเราเนี่ยมันมีค่าที่เยาวชนต่างชาติหันมาสนใจค่ะคุณเบนจามินก็เป็นคนหนึ่งที่เป็นต่างชาติที่มีความสนใจก็ไม่ใช่คนแรกและคนสุดท้ายด้วยมีมาตั้งเยอะนะฮะมาจากประเทศญี่ปุ่นก็มีนะฮะแต่ว่าคุณเบนจามินนี่มีโอกาสดีหน่อยได้เข้ามาศึกษาในนี้นะฮะแต่ว่าคนอื่นๆเนี่ยถามว่าเยาวชนอื่นๆเนี่ยเขามีความสนใจไหมผมพูดได้เลยว่าตอนนี้กระแสของโขนอยู่ในความนิยมของคนดูนะฮะไม่เหมือนเมื่อสัก10 ปีที่แล้ว แต่สำหรับนักแสดงโขนทุกคนแล้ว การฝึกซ้อมและฝึกฝนในท่วงท่าและการไล่รำเป็นสิ่งสำคัญของการแสดงซึ่งการฝึกซ้อมเพื่อที่จะได้ขึ้นแสดงในแต่ละครั้งทำให้ต้องฝึกฝนอย่างหนักให้เกิดความชำนาญในแต่ละท่วงท่าที่จะใช้ในการแสดงทำให้นักแสดงโขนทุกคนต้องเริ่มต้นฝึกฝนตั้งแต่เด็กเพื่อให้เกิดความชำนาญแม้จะเป็นไปด้วยความยากลำบากแต่ก็ต้องอดทนเพื่อให้การแสดงโขนออกมาดีที่สุดสมกับเป็นนาฏศิลป์อันทรงคุณค่าของแผ่นดินการฝึกหัดโขนมีคุณสมบัติตั้งแต่แรกมาจนถึงปัจจุบันนี้ก็คือ 1. ผู้เรียนจะต้องมีความสนใจจริง 2. มีวินัยมีความอดทนและที่สำคัญอีกอย่างหนึงก็คือมีศิลปะนิสัยที่จะชอบในการแสดงนะครับว่าง่ายๆก็คือมีพรสวรรค์มาบ้างหรือมีใจรักอย่างจริงๆไม่ได้หมายความว่าเรียนเพื่อจะตามใจคนโน้นตามใจคนนี้นะครับการแสดงไม่ยากครับอยู่ที่การเรียนและการฝึกยากมากครับก็ผมเรียนมาตั้งแต่เล็กตั้งแต่ชั้นต้น 1สมัยที่ผมเรียนนะครับเราเรียกว่าต้น 1ก็คือจบจากป .4 มาเข้าเรียนนาฏศิลป์ชั้นต้น 1แล้วเรียน11 ปีต้น 1ถึงต้น 6กลาง1ถึงกลาง3สูง1ถึงสูง2 11 ปียังไม่จบปริญญานะครับตอนนั้นยังมีการเรียนอยู่ตลอดเวลาเป็นทศนิยมไม่รู้จบคุณเรียนตั้งแต่ต้น 1ยังไงอีก11 ปีต่อไปไอ้ต้น 1นั้นคุณห้ามลืมเด็ดขาดคุณจะต้องแม่นไอ้ต้น 1นั้นด้วยแล้วคุณจะต้องทบทวนมาตั้งแต่ต้น 1ต้น 2ต้น 3 11 ปีที่คุณเรียนคุณต้องได้ให้หมดเลยนอกจากความยากลำบากเรื่องภาษาการดำรงชีวิตที่เปลี่ยนไปการที่เบนจามินตาดีเริ่มต้นเดินบนเส้นทางของโขนช้ากว่าคนอื่นก็ถือว่าเป็นอุปสรรคใหญ่แต่ด้วยแรงบันดาลใจจากความหลงใหลในโขนก็ขับเคลื่อนให้เขาเกิดพลังในการฝึกฝนอย่างหนักเพื่อความฝันที่ขอให้ได้เพียงขึ้นแสดงบนเวทีใหญ่สักครั้งเรารู้แล้วว่าตอนแรกๆเราอายุมากกว่าเด็กไทยที่เริ่มเรียนนาฏศิลป์ครับแต่เรามีความตั้งใจครับไม่เคยคิดว่าชีวิตเราจะได้ทำงานจะได้ไปแสดงให้คนอื่นดูด้วยครับและตั้งแต่ได้กลับมาและได้มาออดิชั่นที่นี่ครับก็รู้สึกเหมือนว่าผู้ใหญ่ที่ได้เห็นว่าเราฝีมืออาจจะยังไม่ถึงเหมือนprofessional อาจจะไม่ใช่เก่งที่สุดแต่เขาให้เห็นว่าเราตั้งใจให้เห็นว่าเรารักศิลปะโขนมากจริงๆก็ให้เรามีโอกาสเล่นครับอันนี้เป็นความฝันที่ถึงมาแล้ว